You are listening to The Library Podcast. กฎของการเอาชนะใจคนครับในเอพิโซดนี้ผมนำหนังสือของคุณริชาร์ดเทมพลาร์ The Rules of People กฎที่จะทำให้คุณอยู่ให้ผู้คนรักจากให้ผู้คนอาลัยและตายให้เขาคิดถึงนี่คือสิ่งที่ถูกเขียนไว้ในหน้าปกของหนังสือเล่มนี้ครับผมต้องบอกก่อนว่าไม่รู้ว่าเรื่องบังเอิญหรืออะไรที่ช่วงนี้ผมได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของคนต้องบอกว่าเยอะมากๆเกิน5 เล่มแล้วภายในเดือนนี้เรื่องของคนเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมหลงไหลเพราะอะไรในชีวิตของเราไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรก็ตามโดยเฉพาะความสำเร็จจะต้องมีเรื่องของคนมาเชื่อมโยงเสมอไม่ว่าจะเป็นคอนเนคชันคนที่คอยผลักดันโค้ชคนที่คอยให้คำแนะนำดังนั้นครับการเก่งเรื่องคนคือสิ่งหนึ่งที่โรงเรียนมักจะไม่ค่อยได้สอนแต่มีผลกับชีวิตกว่าที่เราคิดดังนั้นจึงเป็นโอกาสดีครับที่เราจะเริ่มเรียนรู้กฎของการครองใจคนเรามาตั้งคำถามกันก่อนหากเราอยากจะเอาชนะใจคนเราจะต้องมีนิสัยแบบไหนเราจะต้องพูดจาแบบไหนเราจะต้องปฏิบัติกับผู้คนแบบไหนถึงจะได้ใจพวกเขานี่เป็นคำถามที่ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังลองคิดก่อนผมเชื่อว่าทุกท่านจะมีปรัชญาในการอยู่ร่วมกับคนแตกต่างกันไปแล้วแต่ประสบการณ์ที่ได้รับมาในช่วงเด็กฉะนั้นครับเราจะมาเรียนรู้กฎที่แท้จริงในการเอาชนะใจคนกันแต่สิ่งหนึ่งที่คุณริชาร์ดเทมพาอยากจะเปลี่ยนความเชื่อของพวกเราทุกคนเลยไม่ว่าเราจะเป็นใครไม่ว่าเราจะชอบอยู่กับคนหรือไม่แต่เชื่อเถอะว่าไม่ว่าใครก็ตามก็สามารถเป็นคนที่มหาชนรุมรักอย่างที่ใครๆปรารถนาจะเป็นได้เช่นเดียวกันเราทุกคนปรารถนาการยอมรับครับตราบใดก็ตามที่มนุษย์เป็นสัตว์สังคมแต่ครับยิ่งเราต้องการให้คนอื่นมายอมรับเรามากเท่าไหร่เราจะไม่สมปรารถนามากเท่านั้นครับนี่คือความจริงที่ผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นตรงกันและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือ The Rules of People ครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเข้าถึงอิสรภาพจากข้อจำกัดของชีวิตเรามาเริ่มเรียนรู้เรื่องของคนด้วยกันเลยผมจะเริ่มตรงที่คำนำก่อนผมชอบคำนำที่เขาเขียนมากเป็นหน้าแรกเลยในโลกนี้ไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้ครับเราทุกคนอยากจะชนะกับทุกเรื่องเราอยากจะชนะผู้คนไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามในชีวิตเช่นการงานเราอยากจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยการเงินเราอยากจะมีความมั่งคั่งมากกว่าคนทั่วไปความรักสุขภาพชื่อเสียงเราต้องการที่จะเป็นผู้ชนะครับลึกๆแล้วแต่บางครั้งเจ้าสัญชาตญาณของการอยากเอาชนะนี่แหละทำให้เราเอาชนะคนรอบตัวไปหมดทั้งที่รู้อยู่กับใจว่าบางเรื่องชนะไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาคุณผู้ฟังเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมครับที่ไปเอาชนะในเรื่องที่ไม่ควรจะเอาชนะแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับชัยชนะจากการทำแบบนี้มันไม่ยั่งยืนครับเหตุผลที่1เราอาจจะได้ชัยชนะมาก็จริงแต่เราอาจจะต้องเสียความสัมพันธ์ไปและเชื่อเถอะครับในระยะยาวความสัมพันธ์มีค่ากว่าชัยชนะด้วยซ้ำฉะนั้นแล้วชัยชนะที่แท้จริงและยั่งยืนเกิดได้จากการชนะใจคนเท่านั้นการที่จะชนะใจคนอื่นได้เราต้องชนะคนคนหนึ่งก่อนครับนั่นคือตัวท่านเองการจะชนะใจผู้คนได้ก็ต้องชนะใจตัวเองให้ได้เสียก่อนการจะเป็นผู้นำคนอื่นได้เราก็ต้องเป็นผู้นำชีวิตตัวเองให้ได้เสียก่อนนี่คือสิ่งที่สำคัญครับท่านจะต้องเอาชนะความโกรธความหงุดหงิดความเบื่อหน่ายและไม่แสดงพฤติกรรมด้านลบออกมาทำร้ายจิตใจใครนี่คือเหตุผลครับทำไมเราจะต้องเอาชนะตัวเองก่อนฉะนั้นกฎที่ผมจะเอามาให้ในหนังสือเล่มนี้คือกฎที่จะทำให้ท่านเอาชนะในสังเวียนชีวิตอย่างแท้จริงครับผมจะเอากฎที่สำคัญที่ผมมองว่ามีผลต่อความสำเร็จในชีวิตฉะนั้นเราค่อยๆมาไล่เรียงไปทีละกฎกันคุณริชาร์ดเทมพลาร์ครับผู้เขียนเขาได้แบ่งออกมาเป็นประมาณ 4-5 ส่วนจะมีการทำความเข้าใจคนการช่วยเหลือคนการทำให้พวกเขาอยู่ข้างเดียวและการรับมือกับคนที่เป็นปัญหาในชีวิตจะมีส่วนที่เขาได้แบ่งออกมาครับผมจะมาเริ่มตรงนี้ก่อนหากเราอยากจะเอาชนะใจคนเราต้องเข้าใจคนก่อนครับเราต้องรู้ธรรมชาติของคนก่อนซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำพอดแคสต์หนึ่งที่ชื่อว่า The Laws of Human Nature เป็นอีกพอดแคสต์หนึ่งที่อธิบายธรรมชาติของมนุษย์ได้อย่างชัดเจนบางครั้งคนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดมากแต่ในบางครั้งคน
ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไร้เหตุผลมากที่สุดเช่นกันเราทุกคนเป็นแบบนั้นครับผมจะเอากฎข้อแรกมาให้ learner ลองคิดตามก่อนผู้คนไม่จำเป็นที่เขาจะต้องเหมือนเราต้องยอมรับในสิ่งที่ผู้คนเป็นนั่นเองบางครั้งเราอยากจะควบคุมคนอื่นให้มีนิสัยเหมือนเราโดยเฉพาะลูกคนใกล้ตัวหรือแม้แต่บางทีเพื่อนเราก็อยากให้เขาทำในสิ่งที่เราต้องการแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามการที่เราไม่ชอบอะไรบางอย่างก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นมันจะไม่ดีความชอบจริตปรัชญาชีวิตของแต่ละคนจะแตกต่างกันไปฉะนั้นแล้วการที่เราต้องการจะเปลี่ยนให้คนคนหนึ่งมีนิสัยเหมือนเรามีความชอบเหมือนเรามันคือการเทน้ำซึมบ่อทรายครับคุณเทมพลาเขาเขียนไว้ว่ากฎข้อนี้เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้แต่บางทีเราก็เผลอลืมวิธีนี้เวลาที่เราเบื่อหน้าหรือรำคาญใครขึ้นมาบางครั้งเราจะรีบวิพากษ์วิจารณ์เขาแบบเสียหายหรือไม่มีเหตุผลแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าท่านต้องการเอาชนะใจคนท่านต้องมั่นใจหลักข้อแรกการที่คุณไม่ชอบสิ่งใดนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นมันไม่ดีหรือมันผิดเพราะมนุษย์ทุกคนจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองตัวตนและความสามารถของผู้คนมีค่าไม่ต่างกันกับของเราแค่ต่างกันคนละด้านบางครั้งบางคราวพวกเราส่วนใหญ่รู้สึกผิดที่คิดไปเองว่าวิถีทางหรือความคิดของเราเนี่ยมันดีที่สุดแต่ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ดีที่สุดในโลกนี้ไม่ได้แบ่งออกมาเป็นสีขาวกับสีดำครับมันมีเฉดสีหลายสีมากดังนั้นครับคนที่แตกต่างจากเราเขาไม่ได้ผิดเลยส่วนหนึ่งที่ผมได้รับคำถามมาก็คือผมเป็นคนอ่านหนังสือเยอะมันจะมีคำถามหนึ่งถ้าหากเกิดเนื้อหาในหนังสือเนี่ยมันขัดแย้งกันเองผมจะแนะนำอย่างไรผมจะตอบแบบนี้ครับหนังสือแต่ละเล่มจะมี how to มีวิธีการที่แตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะแนะนำก็คือจะไม่มีเล่มไหนที่ให้วิธีการที่ดีที่สุดไม่มีครับอยู่ที่ว่าอันไหนใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุดและวิธีการไหนเหมาะสมกับเรามากที่สุดครับนี่คือสิ่งที่ผมจะแนะนำเวลาที่ผมได้รับคำถามแบบนี้เพราะท้ายที่สุดแล้วเครื่องมือในการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันแตกต่างกันไปครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ค้อนทุบตะปูก็ได้เราอาจจะใช้อย่างอื่นก็ได้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือตัวเราต้องเป็นคนเลือกวิธีการใดวิธีการหนึ่งด้วยตัวเองตัวเราเองเนี่ยแหละครับที่จะต้องตอบคำถามและหาความเหมาะสมให้กับตัวเองเป็นเหตุผลว่าทำไมการรู้ตัวเองจึงเป็นเรื่องสำคัญนี่คือกฎข้อแรกครับยอมรับความแตกต่างของคนเสียก่อนไม่มีใครต้องมาเป็นเหมือนเรากฎข้อที่2ที่ผมจะเอามาให้คนเราเชื่อแต่สิ่งที่อยากเชื่อครับในข้อนี้อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำใจหรือยอมรับความจริงได้ยากแต่ท้ายที่สุดแล้วคนหากเขาอยากจะเปลี่ยนความเชื่อเขาจะต้องอยากเปลี่ยนด้วยตัวเองเราไม่สามารถไปบังคับให้เขาเปลี่ยนได้เพราะคนเราเชื่อแต่สิ่งที่อยากเชื่อครับนี่คือความจริงครับเรามาดูกันว่าผู้เขียนเขาเขียนว่าอะไรมีงานวิจัยนะครับที่คุณเทมพลาเขาได้เขียนลงไปก็คือนักวิจัยได้แบ่งคนที่มีความเห็นแตกต่างกันทางการเมืองออกมาเป็น2กลุ่มซึ่งชีวิตจริงเราน่าจะเห็นได้จากนั้นเขาก็ให้ข้อมูลเชิงสถิติครับผมจะพูดง่ายๆก็คือเขาให้ข้อมูลที่เป็นความจริงเป็นสถิติที่รวบรวมมาเลยและให้ทั้ง2ทีมเนี่ยดูเลยว่าเนี่ยคือความจริงแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามต่อให้สถิติจะชัดเจนขนาดไหนคนทั้ง2กลุ่มนี้ล้วนเชื่อว่าข้อเท็จจริงหรือสถิติที่มีอยู่นั้นสนับสนุนมุมมองของพวกเขาทั้งสิ้นผมจะยกตัวอย่างผมเชื่อว่าถ้าผมยกตัวอย่างนี้ทุกท่านเห็นภาพเลยสมมุติผมเป็นทีมวิจัยและผมให้ทั้ง2กลุ่มดูว่าเนี่ยสถิติการจราจรที่ติดขัดเพิ่มสูงมากขึ้นกลุ่มที่1อาจจะบอกว่าเห็นไหมการจราจรเพิ่มขึ้นแสดงว่าคนมีรถเยอะขึ้นประเทศเรากำลังเจริญกับอีกกลุ่มนึงบอกว่าโอ้โหการจราจรขนาดนี้แสดงว่าการคมนาคมของเราเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพเลยนะทั้ง2กลุ่มมีความเชื่อแตกต่างกันครับสถิติตัวเดียวกันเลยนี่ครับคือสิ่งที่ว่าทำไมคนเราเชื่อแต่สิ่งที่อยากเชื่อฉะนั้นนั่นหมายความว่าต่อให้สถิติจะชัดเจนขนาดไหนแต่ถ้าเขาเชื่ออะไรบางอย่างไปแล้วมันยากมากที่จะเปลี่ยนคำถามก็คือแล้วถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเชื่อมันผิดจริงๆเราต้องทำอย่างไรคุณเทมพลาเขาแนะนำแบบนี้ครับความเชื่อเฉพาะบุคคลเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อเขาคิดได้เองหรือประสบปัญหากับตัวเองเท่านั้นไม่มีทางที่คนอื่นจะไปคิดแทนเขาได้เลยวิธีที่ชัดเจนที่สุดก็คือคนเราจะเปลี่ยนความเชื่อก็ต่อเมื่อต้องย้ายไปอยู่ที่ใหม่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยความเชื่อเราจะเปลี่ยนรู้จักคบหากับคนกลุ่มใหม่ที่สถานะของพวกเขามีอิทธิพลโน้มน้าวเราได้สภาพแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลง
จะเห็นได้ว่าคนเราเปลี่ยนความเชื่อด้วยตัวของเราเองเพื่อตอบสนองกับประสบการณ์ของชีวิตครับดังนั้นเขาจึงแนะนำแล้วก็เขียนตัวหนาๆไว้เลยว่าเราจึงไม่ต้องไปโต้แย้งหน้าดำหน้าแดงกับใครที่เราเห็นว่าเขามีมุมมองแตกต่างจากเราเราไม่จำเป็นต้องไปยืนกรานในสิ่งที่เราเชื่อเพราะบางทีเราอาจจะผิดก็ได้เรื่องของความเชื่อไม่มีใครคิดแทนใครได้แต่จะเกิดขึ้นเมื่อใช้ชีวิตจนตกผลึกและคิดได้เองใครก็ตามที่เข้าใจเรื่องนี้จะเป็นคนใช้ชีวิตดังคนมีปัญญาครับเพราะรู้ว่าอะไรควบคุมได้และอะไรควบคุมไม่ได้นั่นเองนี่คือกฎข้อที่2ที่ผมนำมาให้เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญและผมรู้สึกว่าผมชอบข้อนี้ต่อไปผมจะเอากฎข้อที่3มาให้ learner ลองคิดตามจำความรู้สึกเมื่อแรกพบของท่านไว้ให้ดี learner เคยพบกับคนใครก็ตามแล้วมีความรู้สึกแรกๆเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมอยู่ดีๆเรารู้สึกแบบนี้เป็นแวบแรก learner เชื่อความรู้สึกนั้นขนาดไหนครับเรามาดูกันว่าผู้เขียนเขาพูดว่าอะไรคุณริชาร์ดเทมพลาเขาก็บอกว่าตัวเขาเองมีประสบการณ์หลายครั้งที่มีความรู้สึกเมื่อแรกพบแปลกๆกับใครบางคนแล้วเกือบ100%เจ้าความรู้สึกแรกมันมักจะถูกต้องเขาเขียนไว้ว่าความรู้สึกเมื่อแรกพบที่คุณมีต่อคนอื่นมันมักจะถูกต้องอย่าได้ลืมความรู้สึกนั้นไปครับคุณอาจจะคิดว่าความรู้สึกแวบแรกเนี่ยมันน่าจะตัดสินอะไรไม่ค่อยได้ไม่ค่อยแม่นยำแต่ความรู้สึกนี้มันจะปรับปรับแม่นยำขึ้นมาเองในภายหลังดังนั้นหากเริ่มมีอะไรไม่ชอบมาพากลระหว่างความสัมพันธ์จงนึกถึงความรู้สึกเมื่อแรกพบนั้นไว้ให้ดีอย่าลืมความรู้สึกนั้นเด็ดขาดอย่าได้ลืมความรู้สึกเฉลียวใจที่แวบขึ้นมาแล้วแวบหายไปไม่สำคัญว่าสิ่งที่คุณกังวลอยู่จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เพราะไม่มีใครฉลาดไปกว่าใครแต่ถ้ามีอะไรผิดปกติขึ้นมาคุณจะมีภาษีที่ดีกว่าเพราะคุณเชื่อความรู้สึกเมื่อแรกพบของตัวเองถ้าถามผมในข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมไม่รู้จะเอางานอะไรมาอ้างอิงแต่ผมเชื่อว่าเราทุกคนจะมีความรู้สึกแวบแรกทุกครั้งเวลาที่เจอใครบางครั้งก็เป็นความรู้สึกที่ดีบางครั้งก็เป็นความรู้สึกที่สงสัยว่าภายใต้รอยยิ้มนั้นทำไมเรารู้สึกแปลกหนังสือเล่มนี้แนะนำว่าเชื่อความรู้สึกนั้นไว้ครับมันอาจจะกลับมาช่วยเราในภายหลังก็ได้ผมยังอยู่ในส่วนที่1อยู่นะครับการทำความเข้าใจคนนี่ก็เป็นอีกกฎข้อหนึ่งที่เป็นความจริงของมนุษย์เราทุกคนต้องการรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าครับอันนี้เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตและการเก่งคนได้หากเราต้องการสร้างความสัมพันธ์กับใครก็ตามเราต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขามีค่าเราต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาชอบตัวเองมากขึ้นเราไม่ควรทำให้คนอื่นมาชอบเราแต่เราควรทำให้คนอื่นชอบตัวเขาเองนี่คือกฎที่ผมเชื่อว่าหลายท่านเคยได้ยินมาก่อนหนังสือเล่มนี้เขียนไว้ว่าความภาคภูมิใจในตัวเองมันมีค่ามหาศาลเราจะเรียกคำนี้ว่า self esteem นั่นเองความเคารพหรือความภาคภูมิใจในตัวเองการเห็นคุณค่าของตัวเองเป็นความรู้สึกที่ว่าเรานั้นมีความภาคภูมิใจเรานั้นมีบางสิ่งบางอย่างที่สามารถส่งต่อให้ตัวเองและผู้อื่นได้ฉะนั้นครับความรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าจำเป็นต้องมีอยู่ในใจของคนทุกคนและด้วยความจำเป็นนี่แหละจึงทำให้หลายคนต้องดิ้นรนมากกว่าคนอื่นโดยเฉพาะคนที่ไม่เคยได้รับการยอมรับไม่ว่าชีวิตใครก็ล้วนมีช่วงเวลาที่ราบรื่นและติดขัดครับการมีคุณค่าในตัวเองส่วนแรกๆที่เรามักจะได้รับมาก็คือการทำงานเพราะการทำงานก็คือการสร้างคุณค่าให้กับบางสิ่งบางอย่างการแก้ปัญหาให้ผู้อื่นเป็นเหตุผลครับว่าทำไมเวลาเราไม่มีงานทำเรารู้สึกว่าชีวิตมันว่างเปล่ามากเลยหรือสำหรับบางสถานะในการมีชีวิตคุณพ่อคุณแม่จะรู้สึกว่าเขาเคารพตัวเองมากเวลาที่เขามีลูกให้ดูแลแต่เมื่อถึงวันหนึ่งลูกออกไปจากครอบครัวลูกไปทำงานคุณพ่อคุณแม่เขาก็จะรู้สึกเหงาเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเหมือนไม่ได้ทำอะไรให้มีคุณค่าแต่ส่วนที่มันสำคัญก็คือมนุษย์ทุกคนครับต้องการความรู้สึกนี้ยังมีคนอีกมากที่มองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองโดยเฉพาะคนที่ถูกสั่งสอนมาให้กังขาในคุณค่าของตัวเองในช่วงวัยเด็กคนไหนก็ตามที่ถูกดูถูกทำให้รู้สึกว่าไม่เคารพตัวเองมันจะกลายเป็นบาดแผลในใจของเขาครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามดังนั้นต้องมีคนช่วยบอกกล่าวให้พวกเขามั่นใจว่าคุณค่าของตัวเองที่แท้จริงมาจากไหนส่วนใหญ่จะมาจากภายในถ้าคุณต้องการให้ใครได้รู้สึกดีกับตัวเขาเองก็จงบอกให้คนคนนั้นรู้ตัวว่าเขามีคุณค่าเขามีจิตใจที่ดีเขามีประโยชน์ต่อผู้อื่นหรืออาจจะพูดแค่คำว่าขอบคุณก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วครับ
การพูดให้อีกฝ่ายเห็นคุณค่าในตัวเองจะช่วยเขาเต็มใจร่วมมือกับท่านมากขึ้นกว่าเดิมถ้าเราทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นเราเนี่ยแหละจะได้ประโยชน์บางอย่างกลับมาด้วยการเป็นผู้ให้ก่อนและนี่คือการได้รับชัยชนะแบบวินวินครับไม่มีใครเสียผลประโยชน์เลยอย่าได้พลาดโอกาสที่จะมอบความภาคภูมิใจให้กับผู้อื่นและท่านจะได้รับรางวัลบางอย่างตอบแทนในที่สุดแต่จะมีอีกกฎส่วนหนึ่งที่ผมอยากให้ไม่ว่าคุณผู้ฟังหรือ learner จะอยู่ในช่วงวัยไหนก็ตามผมอยากให้ฟังกฎข้อนี้ผมเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะมีลูกเราอาจจะมีทายาทหรืออาจจะไม่มีก็ได้แต่ถ้าวันหนึ่งเรามีนี่คือสิ่งที่เป็นกฎที่สำคัญที่สุดลูกของท่านจะทำตามในสิ่งที่ท่านเป็นนี่คือกฎที่สำคัญมากเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้ให้ฟังมีเพื่อนคนหนึ่งมาถามคุณริชาร์ดเทมพลาว่าจะต้องสอนลูกอย่างไรให้ทำตามอย่างที่เขาบอกคำตอบง่ายมากครับที่เขาตอบหากคุณอยากจะสอนอะไรลูกตัวเองก็ตามคุณจะต้องเป็นแบบที่คุณสอนด้วยถ้าคุณสอนโดยมีเพียงแค่คำพูดแต่การกระทำของคุณเป็นอีกอย่างต่อให้คุณจะพูดเยอะขนาดไหนลูกจะปฏิเสธคุณลูกจะไม่ทำตามคุณเลยนี่คือกฎที่สำคัญที่สุดในการเลี้ยงลูกก็ว่าได้ครับเพราะว่าข้อนี้หากให้ผมพูดง่ายๆเลยก็คือถ้าท่านคาดหวังให้ลูกๆทำตัวแบบไหนท่านต้องทำแบบนั้นให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยการพูดจาสุภาพการถ่อมตัวการดูแลกิจวัตรของตัวเองนั่นเป็นสิ่งที่ต้องทำเป็นตัวอย่างครับเพราะหากคุณสอนในเรื่องที่ตัวคุณเองทำไม่ได้แล้วลูกๆจะทำได้อย่างไรเพราะคนคนนั้นคือทายาทของคุณส่วนหนึ่งที่เขาเขียนก็คือโลกนี้รู้ดีครับว่าลูกๆหรือเด็กๆเนี่ยน่าโกรธหรือน่าดุขนาดไหนแต่พอคุณตะโกนไปใส่เข้าเด็กจะเริ่มติดนิสัยแล้วก็ตะโกนเถียงกลับมาบ้างเมื่อเขาโตขึ้นพอเข้าวัยรุ่นเราจะยิ่งเห็นนิสัยเหล่านั้นได้ชัดลูกจะมีแรงเยอะกว่าคุณจะตะโกนสู้ไม่ได้การเปลี่ยนนิสัยไม่ใช่เรื่องง่ายครับโดยเฉพาะถ้าคุณมีพ่อแม่ที่ชอบตะโกนดุด่ามาก่อนคุณก็จะเป็นแบบนั้นด้วยหนทางเดียวที่จะไม่ให้นิสัยนี้ถ่ายทอดไปถึงรุ่นลูกหลานก็คือคุณก็จะต้องหยุดนิสัยที่ไม่ดีตั้งแต่รุ่นของตัวเองนี่เป็นกฎอีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะปลูกฝังให้กับเลิร์นเนอร์ทุกท่านรวมถึงตัวผมด้วยเพราะถ้าเราไปรอเปลี่ยนนิสัยตัวเองตอนมีลูกไม่ทันครับเพราะนิสัยจะต้องใช้เวลาและความยากที่สุดของกฎข้อนี้ก็คือเราต้องหาข้อบกพร่องของตัวเองให้เจอแล้วควบคุมมันให้ได้ไม่อย่างนั้นสอนให้ลูกเลิกทำนิสัยไม่ดีก็เปลืองน้ำลายครับเหตุผลที่ผมบอกว่ากฎข้อนี้เป็นกฎที่ผมอยากจะนำมาให้และเป็นกฎที่ลึกซึ้งมันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าหากเราอยากจะนำอยากจะสอนหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรใครก็ตามมันต้องเริ่มที่ตัวเราทั้งหมดเลยครับเราจะต้องเป็นตัวอย่างก่อนฉะนั้นผมก็จะมีกฎอีกข้อหนึ่งความรับผิดชอบในชีวิตเนรมิตอิสรภาพในตัวท่านนี่คือนิสัย be proactive ครับถ้า learner เคยฟัง podcast The Seven Habits นี่เลยความรับผิดชอบจงเต็มใจรับผิดชอบชีวิตของตัวเองเพราะนั่นคือช่วงเวลาแรกที่ท่านได้สร้างอิสรภาพขึ้นมาในชีวิตผมชอบตรงนี้ที่คุณเทมพลาเขาได้เขียนไว้มากสิ่งที่ทำให้คนเรามีอิสรภาพก็คือการรับผิดชอบตัวเองครับไม่มีอะไรมากไปกว่านี้การไม่ผลักภาระความกังวลใจต่างๆการไม่เลื่อนการตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญการดูแลสภาพแวดล้อมการดูแลระเบียบวินัยในการมีชีวิตมันคือความรับผิดชอบชีวิตของตัวเองมันเป็นกิจวัตรเล็กๆครับแต่นั่นแหละครับจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จในชีวิตหากเหตุผลที่ใครบางคนไม่สามารถรับผิดชอบตัวเองได้อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงวัยเด็กเขาไม่ค่อยมีโอกาสได้ตัดสินใจชีวิตของตัวเองคุณพ่อคุณแม่บางท่านก็อาจจะตัดสินใจแทนลูกไปหมดเลยลูกก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้อย่างไรฉะนั้นการเริ่มต้นรับผิดชอบชีวิตตัวเองมันคือการตัดสินใจด้วยตัวเองครับการฝึกเริ่มต้นตัดสินใจเรื่องยากๆในชีวิตของตัวเองคือการฝึกฝนที่ดีครับหรือไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงอายุใดก็ตามเราต้องรับผิดชอบและตัดสินใจให้ตัวเองครับเขาได้บอกทริคในการดูแลคนใกล้ชิดหรือหากเราอยากจะให้ใครก็ตามมีความรู้สึกว่าเขารับผิดชอบชีวิตตัวเองเราต้องให้เขาหัดทำเองหัดผิดพลาดเองให้พวกเขาใช้ชีวิตอยู่กับผลลัพธ์ที่ตามมาเองให้ได้ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่ได้เรียนรู้การรับผิดชอบตัวเองคือการไม่ผลักภาระไปให้คนอื่นการไม่เลื่อนการตัดสินใจไปให้คนอื่นนี่คือกฎของการรับผิดชอบครับความรับผิดชอบคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพในชีวิตผมจบส่วนที่1ครับการเข้าใจคนจะมีอยู่กฎสำคัญที่ผมนำมาให้ในส่วนที่2ที่ผมจะพูดถึงก็คือการช่วยเหลือผู้อื่นการช่วยเหลือคนอื่นเ
เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ในฐานะมนุษย์เราปรารถนาที่อยากจะทำเราอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นเราอยากจะรู้สึกว่าเราสร้างคุณค่าให้ทั้งตัวเองและของคนอื่นแต่ปัญหามันจะมีอยู่จุดหนึ่งเวลาที่คนใกล้ชิดเกิดปัญหาชีวิตขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามเรามักจะเดือดเนื้อร้อนใจไปด้วยและเราอาจจะอยากทำสารพัดเพื่อกระจัดปัญหาให้เบาบางแต่บางทีมันกลายเป็นการก้าวก่ายนั่นเองครับหรือบางทีเราไปช่วยเหลือคนอื่นแต่เรากลับเจอปัญหาเสียเองนี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หากเราอยากจะเข้าใจคนเราต้องเข้าใจกฎข้อนี้ผมจะนำกฎข้อแรกในส่วนที่2มาให้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายท่านเคยได้ยินมาก่อนจงสวมหน้ากากออกซิเจนให้ตัวท่านเองก่อนมันคือการเอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วถึงเวลานั้นท่านค่อยไปช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเองคุณริชาร์ดเทมพลาร์เขาบอกไว้ว่าการช่วยเหลือคนที่กำลังเจอปัญหาเป็นเรื่องที่สำคัญเราต่างต้องช่วยเหลือผู้อื่นแก้ปัญหาให้ผู้อื่นแต่เหตุผล2ประการต่อไปนี้มันยิ่งทำให้การช่วยเหลือเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าเดิมเหตุผลแรกผู้คนต้องการความช่วยเหลือส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือการช่วยเหลือทำให้เรารู้สึกดีต่อตัวเองนั่นเป็นเหตุผลครับเวลาทำไมที่เราให้อะไรใครไปเราจึงรู้สึกดีกว่าการรับมาแต่ประเด็นของเรื่องนี้ก็คือท่านต้องรู้จักปกป้องตัวเองก่อนปกป้องสุดชีวิตเพราะบางทีเราไปช่วยเหลือในสิ่งที่อาจจะมีปัญหาตามมาในภายหลังหรือเราไปช่วยคนอื่นทั้งที่เขาไม่ได้ขอความช่วยเหลือไม่ว่าอย่างไรก็ตามก่อนที่จะช่วยเหลือใครท่านต้องมั่นใจเต็มร้อยว่าท่านอยู่ในภาวะที่เข้มแข็งมากพอบางการช่วยเหลือมันอาจจะหนักหนาสาหัสเกินไปสำหรับตัวท่านต้องเข้าใจเรื่องนี้ผมจะสมมติเหตุการณ์ให้เวลาเราไปฟังปัญหาใครก็ตามแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นทุกข์ไปด้วยเลยแล้วเราก็รู้สึกซึมไปทั้งวันเลยนั่นแหละครับคือสิ่งที่อันตรายหากเราจะไปแนะนำในเรื่องที่เราเองก็ยังมีปัญหาอยู่สมมติผมจะไปแนะนำเรื่องการเงินแต่ผมเองยังถังแตกนั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรทำเพราะหนึ่งหากเขาเอาคำแนะนำผมไปแล้วเขาพลาดขึ้นมาตัวผมเองเนี่ยแหละครับจะเสียเครดิตไปหมดเลยและสองถ้าผมไม่ได้มีความรู้เยอะขนาดนั้นผมมีโอกาสสูงมากที่จะแนะนำในสิ่งที่มันเป็นปัญหาในอนาคตดังนั้นไม่ว่าเราจะแนะนำหรือจะช่วยเหลือใครก็ตามเราจะต้องเข้มแข็งในเรื่องนั้นก่อนเราจะต้องสำเร็จในเรื่องนั้นก่อนนี่คือสิ่งที่สำคัญมากเขาจึงแนะนำว่าจงสวมหน้ากากออกซิเจนให้ตัวคุณเองก่อนซึ่งสิ่งที่ผมพูดในกฎข้อนี้มันจะเชื่อมโยงกับกฎอีกข้อหนึ่งอย่าเพิ่งให้คำแนะนำอะไรกับใครครับเพราะอะไรทำไมคุณริชาร์ด เทมพลาร์ถึงเขียนกฎข้อนี้มาเขาได้เขียนไว้ว่าจงอย่าให้คำแนะนำใดๆกับเพื่อนร่วมงานคนในบ้านหรือใครก็ตามที่ท่านรู้จักเป็นการส่วนตัวเหตุผลก็คือเราอาจจะไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรที่แก้ปัญหาชีวิตให้กับอีกฝ่ายได้จริงๆครับเหตุผลจริงๆเป็นแบบนี้ครับหากเราอยากจะช่วยเหลือผู้อื่นการให้คำแนะนำไม่ต่างจากการไปจับพวงมาลัยรถของเขาเลยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือลองให้เขาตัดสินใจด้วยตัวเองในโลกนี้ไม่มีอะไรที่เป็นขาวดำใช่ไหมครับเหมือนที่ผมพูดไปในตอนแรกเลยเขาจึงบอกว่าเราจึงไม่มีทางรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดคนเราต้องคิดอ่านและตัดสินใจด้วยตัวเองให้ได้ครับเพื่อจะได้มั่นใจว่าตัวเขาคิดทบทวนมาดีแล้วจนเกิดความขออภัยครับเพื่อที่จะได้มั่นใจว่าตัวพวกเขาคิดทบทวนมาดีแล้วจนเกิดความรู้สึกผูกพันกับการตัดสินใจนั้นๆถ้าเราไปบอกผู้อื่นไปหมดเลยว่าคุณต้องทำอะไรคุณจะต้องมีความคิดแบบไหนมันจะกลายเป็นว่าตัวเราไปกีดกันเขาให้เขาตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้เหตุผลนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญเพราะบางครั้งเวลาใครเจอปัญหาเราจะมีความรู้สึกว่าอยากให้คำแนะนำมากเลยถูกไม่รู้แต่รู้สึกว่าอยากจะให้คำแนะนำนั่นแหละครับมันจะกลายเป็นปัญหาเพราะท้ายที่สุดแล้วเราทุกคนต่างปรารถนาที่อยากจะควบคุมชีวิตตัวเองสิ่งนี้มักจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวหรือลูกๆนั่นเองครับเขาจึงแนะนำว่าหากคุณอยากจะช่วยลูกตัวเองจริงๆคุณต้องให้เขาเลือกด้วยตัวเองคุณต้องให้เขาตัดสินใจเองถ้าเขาตัดสินใจพลาดตัวเขาก็เป็นคนที่จะต้องรับผลลัพธ์ด้วยตัวเองและเดี๋ยวเขาจะได้เรียนรู้เองเพราะความเชื่อของคนเราจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อเขาเจอปัญหาด้วยตัวเองครับมันจะเชื่อมโยงกับกฎข้อแรกๆเลยเขาจึงแนะนำส่วนสุดท้ายว่าคุณต้องรับฟังผู้อื่นอย่างมีสติและช่วยอีกฝ่ายคิดหาคำตอบที่ถูกต้องได้ด้วยตัวของเขาเองครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วตอนที่ผมไปเรียนเรื่องของการโค้ชคนเขาบอกเลยว่าหากคุณอยากจะเป็นโค้ชใครก็ตามคุณไม่ต้องไปให้คำแนะนำเขาหรอกคุณมีคำถามที่ดีๆหน่อยและให้เขาคิดด้วยตัวเองและคำตอบที่ยอดเยี่ยมมันจะมาจากตัวเขาเองไม่ได้มาจากตัวผมเลยครับการตั้งคำถามให้ฉลาดจะได้คำตอบที่สร้างสรรค์อันนี้เป็นอีกกฎ
ที่สำคัญครับเป็นเรื่องของการอ่านคนเลยหากเราอยากจะช่วยเหลือใครก็ตามเราต้องรู้ในสิ่งที่เขาไม่ได้พูดจงฟังในสิ่งที่ผู้คนไม่ได้พูดในข้อนี้สามารถประยุกต์ใช้ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือผู้อื่นแต่เป็นการอาจจะบอกว่าเป็นการพิชิตใจผู้อื่นก็ได้เขาบอกว่าการที่เราจะอ่านคนอวัจนภาษาบ่งบอกมากกว่าวัจนภาษาครับอวัจนภาษาคือภาษาที่ไม่ได้ออกมาจากปากหรือไม่ได้เป็นภาษานั่นเองเช่นบุคลิกท่าทางกิริยาสีหน้าแววตาอันนี้เป็นอวัจนภาษาหมดเลยสมมติว่าบางทีเรามีปากเสียงกับใครก็ตามหลายครั้งสิ่งที่เขาพูดไม่ได้สะท้อนสิ่งที่เขารู้สึกจริงๆบางทีสิ่งที่เขาไม่พอใจอาจจะเป็นความรู้สึกผิดลึกๆหรืออาจจะเป็นปมที่เขาเจ็บปวดมาทั้งชีวิตก็ได้การที่จะหาสิ่งเหล่านั้นให้เจอคุณต้องทำแบบนี้ครับตาดูหูฟังแต่ไม่ต้องถามมีเท่านี้ครับตาดูใช้ระบบที่2หรือโฟกัสให้มากที่สุดว่ามันมีอะไรผิดปกตินอกเหนือจากคำพูดของผู้คนบ้างผมจะยกตัวอย่างสมมุติว่าครอบครัวของผมทะเลาะกับคู่ของผมว่าเนี่ยคู่ของผมมาบอกว่าผมไม่ทำงานบ้านเลยและผมก็พยายามอ่านใจเขาว่าเขาไม่พอใจที่ผมไม่ทำงานบ้านหรือเปล่าแต่ถ้าหากเราอ่านใจได้ดีๆบางทีอีกฝ่ายอาจจะไม่ได้ต้องการให้เราทำงานบ้านก็ได้แต่เขารู้สึกว่าเราไม่ได้ให้ความสนใจกับเขามากพอเขาเลยพยายามหาเรื่องที่จะทะเลาะกับเรานั่นเองนี่แหละครับคือหลักในการอ่านใจคนโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ใกล้ชิดผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังบางท่านก็มีครอบครัวแล้วบางทีเราอาจจะทะเลาะกันในเรื่องไร้สาระมากเลยแล้วมันก็หาจุดลงตัวไม่ได้บางทีปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่สิ่งที่ทะเลาะกันครับอาจจะอยู่ในสิ่งที่ไม่ได้คุยกันมากกว่าเพราะปกติแล้วประเด็นที่อีกฝ่ายหยิบยกมามักจะเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งแต่สิ่งที่อยู่ใต้ผืนน้ำนั้นนั่นแหละคือปัญหาสมมุติว่าถ้าคู่ครองของคุณรู้สึกว่าคุณไม่ให้คุณค่าเขาเลยมาหาเรื่องทะเลาะกับคุณแต่ถ้าคุณรู้จุดนี้ถ้าท่านทำให้คู่ครองรู้สึกว่าคุณเห็นคุณค่าในตัวเธอเมื่อไหร่เธอก็จะไม่สนหรอกครับว่าใครจะเป็นคนเหมาผ้าทั้งบ้านไปรีดถ้าเธอรู้ว่าคุณปลื้มใจในสิ่งที่เธอทำแล้วพยายามหาวิธีช่วยแบ่งเบาภาระเท่านี้ครับปัญหาก็จะถูกคลี่คลายเพราะหากเราแก้ปัญหาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังได้เมื่อไหร่เราคือผู้พิชิตใจคนเป็นที่เรียบร้อยภายใต้ผิวน้ำอันเงียบสงบมักจะมีปัญหาอันใหญ่หลวงซ่อนอยู่ครับนี่คือหลักของการฟังในสิ่งที่คนไม่ได้พูดในส่วนที่3แล้วก็จะเป็นส่วนสุดท้ายที่ผมจะนำมาให้ learner ทุกท่านนะครับเป็นส่วนของการพิชิตใจคนครับทำให้คนมาอยู่ข้างเดียวกับเรามีกฎอะไรบ้างที่คุณริชาร์ด เทมพลาร์เขาได้เขียนลงไปในหนังสือเล่มนี้การพิชิตใจคนเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะเป็นภารกิจเลยก็ได้เพราะไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามโดยเฉพาะเรื่องธุรกิจการทำงานถ้าเราขัดแย้งกับผู้คนทุกคนเลยความสำเร็จเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงครับฉะนั้นกฎข้อแรกที่คุณริชาร์ด เทมพลาร์เอามาให้เลยก็คือความจงรักภักดีคุณต้องมีให้เขาก่อนและเดี๋ยวเขาจะให้ตอบการที่เราจะซื้อใจคนแต่ละคนได้มีความยากง่ายแตกต่างกันไปครับอันนี้คือศิลป์ในการใช้ชีวิตเลยและที่สำคัญก็คือความจงรักภักดีหรือความซื่อสัตย์มันฝืนใจกันไม่ได้ครับไม่ว่าอีกฝ่ายจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามต่อให้คุณจะมีอำนาจแล้วบังคับเขาได้แต่ลึกๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้อยากทำตามสิ่งที่คุณบอกก็ได้ความจงรักภักดีจึงเป็นศาสตร์และศิลป์เชิงลึกและต้องฝึกครับคำถามก็คือแล้วถ้าเราต้องการสร้างความจงรักภักดีระหว่างกันและกันเราต้องเริ่มอย่างไรเขาบอกอย่างนี้ครับถ้าท่านอยากให้คนรอบตัวจงรักภักดีกับตัวท่านต้องสร้างความจงรักภักดีให้เกิดขึ้นมาเองไม่ว่าคุณฟังแล้วจะชอบหรือไม่ก็ตามแต่นี่คือวิธีเดียวครับวิธีเดียวเท่านั้นการจะทำให้คนอื่นชื่นชอบหรือซื่อสัตย์ต่อเราต้องมอบความซื่อสัตย์ให้กับเขาก่อนเราจะมาเรียนรู้จุดนี้กันคุณริชาร์ด เทมพลาร์เขาได้แบ่งออกมาเป็นข้อลองใช้โอกาสนี้แสดงความจริงใจต่อผู้อื่นข้อที่1ไม่นินทารับหลังหรือพูดถึงผู้อื่นในทางเสียหายไม่ว่าจะต่อหน้าหรือรับหลังก็ตามนี่คือข้อที่1ข้อที่2ปกป้องพวกเขาจากคนนอกที่พูดจาใส่ร้ายเขา3ครับให้การสนับสนุนและความเห็นอกเห็นใจในยามที่พวกเขาต้องการเอาความรู้สึกของเขาเป็นหลักผิดถูกค่อยว่ากันแต่การใส่ใจความรู้สึกของเขาจะทำให้เราพิชิตใจเขาได้4อย่าทรยศต่อความเชื่อใจครับในข้อนี้มันเป็นเรื่องของคุณธรรมเลยการทรยศคนที่เชื่อใจเราในระยะยาวมันมีบทเรียนราคาแพงที่ต้องจ่ายครับข้อต่อไป
ให้ความเคารพความคิดเห็นของผู้คนเสมอและแม้บางทีเราอาจจะไม่เห็นด้วยแต่เราต้องเคารพอีโก้ของผู้คนเพราะถ้าเราจะหักหน้าทุกคนเลยมันยากครับที่เราจะสร้างความภักดีกับอีกฝ่ายข้อที่7ฟังครับจงรับฟังความคิดเห็นฟีดแบ็กแผนการเป็นผู้ฟังที่ดีคือพรอันประเสริฐที่เราสามารถฝึกได้เราเกิดมามี2 หูมีแค่ปากเดียวนั่นคือภาพสะท้อนครับเราเกิดมาให้เป็นนักฟังมากกว่าพูดและข้อสุดท้ายครับแสดงความปลาบปลื้มใจเมื่อพวกเขาทำอะไรให้กับท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่มีคุณค่าและอีกทริคหนึ่งเป็นข้อสุดท้ายใส่ใจในชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาหากท่านต้องการพิชิตใจเขาเช่นจำชื่อลูกๆของพวกเขาไว้ได้จำชื่อคนสนิทของพวกเขาหรือจำวันเกิดเขาได้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี้มีผลต่อความรู้สึกอีกฝ่ายนะครับถ้าเราจำรายละเอียดเล็กๆในชีวิตของเขาได้เช่นหากผมถามว่าคุณพ่อคุณแม่สบายดีหรือเปล่าลูกๆเป็นอย่างไรบ้างวันเกิดที่ผ่านมาไปเที่ยวไหนถ้าหากผมจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ได้โอกาสได้ใจสูงมากครับและมันไม่ใช่การเสแสร้งด้วยนั่นคือความจริงใจนี่เป็นคำแนะนำที่ผมนำมาให้จากหนังสือเล่มนี้นะครับถ้าท่านทำแบบนี้กับคนที่อยู่ด้วยหรือทำงานด้วยได้ครบทุกข้อเมื่อไหร่รอบตัวก็จะมีคนที่จงรักภักดีกับท่านความรู้สึกจงรักภักดีไม่ใช่เรื่องที่ฝืนใจกันได้แต่เป็นเรื่องที่สร้างกันได้ครับกฎข้อต่อไปในการเอาชนะใจคนช่วยคู่เจรจาหาทางออกมันคือการช่วยแก้ปัญหากับเขานั่นเองหากให้ผมนำกฎจากหนังสือ The Seven Habits มันคือ think win-win ครับหลายครั้งที่เราไปเจรจาอะไรกับใครก็ตามและเรารู้สึกว่าการเจรจาครั้งนี้เราต้องชนะอีกฝ่ายจะต้องแพ้แต่ในความเป็นจริงแล้วในระยะยาวการมีความคิดแบบ win lose สุดท้ายจะแพ้ทั้งคู่ครับเพราะการเจรจาที่คนหนึ่งแพ้คนหนึ่งชนะอีกไม่นานคนที่แพ้ก็จะรู้สึกเคลือบแคลงใจแต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราคิดจะเจรจาแบบ win win ทั้งคู่จะต้องได้ผลประโยชน์นั่นคือบ่อกเกิดของความสำเร็จและการชนะใจครับคุณริชาร์ดเทมพลาร์เขาบอกไว้ว่าในสถานการณ์ของการเจรจามันมีเรื่องนอกตำราให้เราพิจารณาเพียบแต่สิ่งที่สำคัญที่ต้องระวังมากที่สุดเลยก็คือความรู้สึกของอีกฝ่ายเพราะทั้งตัวคุณผู้ฟังหรือตัวผมเองไม่มีใครชอบความรู้สึกว่าถูกหักหน้าหรือเสียหน้าหรอกครับเพราะมันรู้สึกแย่บางครั้งความรู้สึกกลัวเสียหน้าอาจจะทำให้คู่เจรจาดื้อรั้นและยืนกรานโดยไม่สนใจว่าข้อตกลงนั้นจะดีหรือไม่ดีขนาดไหนแต่ครับถ้าเราเข้าใจเจตจำนงหรือจุดประสงค์ของอีกฝ่ายได้และช่วยเขาหาทางออกเขาจะรู้สึกดีเขาอาจจะยอมรับข้อเสนอหรือการเจรจานั้นตามมาทีหลังนี่คือเหตุผลว่าทำไมกฎก่อนหน้าที่ผมพูดไปจะเน้นไปที่ความรู้สึกของอีกฝ่ายการรู้ความต้องการลึกๆของคนจะทำให้รู้ว่าปัญหามันคืออะไรและทางออกที่ดีที่สุดที่จะทำทั้งอีกฝ่ายเนี่ยได้ประโยชน์คืออะไรฉะนั้นครับเขาจึงแนะนำก่อนเลยว่าถ้าอยากให้การเจรจาต่อรองจบลงด้วยดีและความสัมพันธ์ไปได้สวยท่านจะต้องใส่ใจความรู้สึกของคู่เจรจาให้มากกว่าตัวท่านเองนี่ก็เป็นกฎที่สำคัญที่ผมนำมาให้ learner ได้เรียนรู้กันในเอพิโซดนี้นะครับจากหนังสือ The Rules of People จริงๆมี100 กฎเลยแต่ผมเลือกกฎที่ผมเชื่อว่าเอาไปปรับใช้ได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยแต่ท้ายที่สุดแล้วการเก่งคนเป็นศาสตร์และศิลป์ที่จะต้องใช้เวลาฝึกครับเราไม่สามารถเก่งได้ภายในพรวดเดียวหรือการอ่านหนังสือเพียงเล่มเดียวมันจึงเป็นเรื่องที่มีคุณค่าเพราะมันมีความยากและความท้าทายการเก่งคนมันจะทำให้ท่าน 1. ใช้ชีวิตได้ฉลาดมากขึ้น 2. ได้ความสำเร็จมากขึ้นเพราะถ้าเราเข้าใจความรู้สึกอีกฝ่ายไม่ว่าเราจะทำอะไรเราจะมีความคิดแบบ giver มันคือจุดเริ่มต้นของ think win win ทั้งคู่จะต้องได้รับผลประโยชน์ 3. ครับไม่ว่าท่านจะทำอะไรมันก็ราบรื่นเพราะท่านเก่งคนท่านอ่านคนออกท่านสามารถเข้าใจจุดประสงค์ซึ่งบางทีเขาอาจจะไม่ได้บอกตรงๆก็ได้แต่กฎเหล่านี้แหละครับเป็นหลักการที่บันดาลความราบรื่นในชีวิตเป็นกฎที่จะมาสอนเราว่าเราควรผูกมิตรไมตรีกับคนอย่างไรท้ายที่สุดนะครับใครก็ตามที่รู้ว่าควรพูดอะไรในช่วงเวลาใดรู้ว่าควรทำอะไรในช่วงเวลาไหนนั่นคือคนที่มีสติปัญญาในการใช้ชีวิตและคนคนนั้นจะควบคุมสถานการณ์ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนี่เป็นบทเรียนที่ผมนำมาให้ learner ทุกท่านนะครับหาก learner อยากได้เนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนทุกท่านสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับและถ้าหากฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกัน
ก่อนอื่นผมขอบคุณเลิร์นเนอร์ทุกท่านเลยที่ให้การสนับสนุนพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราดีมากเป็นอีกความสำเร็จหนึ่งที่ผมไม่สามารถทำคนเดียวได้เลยถ้าไม่มีทุกท่านถ้าไม่มีทีมงานขอบคุณจากใจจริงครับเนื้อหาทั้งหมดในพรีเมียมคอนเทนต์คือเนื้อหาตำราความสำเร็จที่เราตั้งใจทำมาให้เพื่อยกระดับชีวิตของทุกท่านจริงๆและนี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมความรู้คือขุมพลังที่ยิ่งใหญ่และมันต่อยอดได้กับทุกมิติของชีวิตในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ